สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับวันนี้มาคุยระบบเทรดที่63กันนะครับตัวนี้เป็นระบบเทรดสำหรับ MT5 นะครับ MT5 ที่เราเรียกกันนะครับตัวนี้เป็นคู่ของ USD JPY ได้ JPY นะครับ USD JPY ซึ่งเห็นว่าเฟดเนี่ยปรับดอกเบี้ยกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับมาดูกันว่าตลาดพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นไงกันซึ่งเห็นว่าธนาคารกลางธนาคารของสหรัฐพาณิชย์ของสหรัฐ2 แห่งนะครับถูกสั่งปิดผมว่าวันจันทร์นี้น่าจะมีการเคลื่อนไหวพอสมควรนะครับในฝั่งคริปโตก็น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในระดับหนึ่งมาดูระบบเทรดตัวนี้นะครับระบบเทรดตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยอินดิเคเตอร์ประมาณ2ตัวนะครับก็คือตัวแรกด้านบนนี่เห็นไหมครับไอ้คู่นี้ก็คือ TCCI ขออภัยนะครับผิดพลาด Slope Direction Line นะครับSlope 2 เส้นเนี่ยคือ Slope ค่าอะไรครับค่า15ครับ202 เส้นเนี้ยสีน้ำเงินเป็น15สีชมพูเป็นขออภัยนะครับชมพูเป็น15น้ำเงินเป็น20ครับก็ตัวถัดมานะครับตัวนี้เป็นอะไรครับเป็น leader of MACD นะครับตัวนี้เป็น leader of MACD ตัวนี้เนี่ยค่า8.79นะครับตัวบนส่วนตัวล่างค่า12.69ส่วนวิธีการปรับพวกนี้นะครับเดิมค่ามันไม่ได้มาแบบนี้นะครับลองปรับดูดับเบิลคลิกอินดิเคเตอร์นะครับขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้8.79เดิมเนี่ยมันเป็น12.69ผมมาปรับเป็น8.79นะครับตัวนี้ส่วนสีตัวนี้สีแม็กดีสีเส้นน้ำเงินกับแดงเนี่ยนะครับสามารถปรับได้ขนาดก็ปรับได้ส่วนแม็กดีซิกแนลไลน์สีเหลืองเนี่ยปรับได้แต่ก่อนเป็นสีเทาผมปรับเป็นสีเหลืองนะครับปรับเสร็จก็กดโอเคนะครับด้านล่างก็เหมือนกันด้านล่างใช้ค่า12.69นะครับอันนี้เป็นระบบเทรดสำหรับนี้อันนี้จะไม่สอนประกอบนะเพราะว่าน่าจะเป็นกันหมดทุกคนนะครับอันดับแรกนะครับเราจะเทรดบายทำยังไงนะครับมาดูการเข้าเงื่อนไขการเข้าเทรดบายนะครับอันดับแรกข้อที่1ก็คือดูราคาปิดของแท่งเทียนจะต้องปิดอยู่เหนือ slope direction line ทั้ง2เส้นนี้นะครับข้อที่2 slope direction line ค่า5กับ20คือเส้นนี้นะครับจะต้องตัดกันให้เห็นเหมือนตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะนะครับเพราะนั้นการเข้าบายในเทรดเนี้ยนะครับเราจะเข้าคือดูราคาปิดก็คือแท่งนี้ดูการตัดก็คือบริเวณเนี้ยเห็นไหมครับได้แล้วนะส่วนด้านล่างที่เราจะพิจารณาเพิ่มเติมคือราคาได้ทั้งนี้เนาะด้านล่างเนี่ยดูว่าเส้นสัญญาณเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหรือยังทั้งแมกดีตัวบนคือ8.79และแมกดีตัวล่าง12.69ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินปุ๊บนะครับวิธีดูถัดมาก็คือดูตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวนี้นะครับถ้าจะสมมติว่าถ้าจะเข้าเนาะขออภัยนิดหนึ่งเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเราเลือกแท่งเซตอัพนะครับดูว่าตัวนี้นะครับดูนะเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันตัดกันหรือยังนะครับมันตัดกันหรือยังและพิจารณาให้ดีนะครับออสซิลเลเตอร์หรือเนื้อของตัว MACD เนี่ยที่เป็นสีเทาๆเนี่ยจะต้องอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินด้วยนะครับเพราะนั้นพิจารณาเงื่อนไขตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ผ่านตัวล่างก็เหมือนกันพิจารณาคือแท่งตัวนี้นะครับแท่งกำลังเนี่ยอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับแล้วก็ตัดกันตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นแท่งนี้นะครับเห็นไหมครับได้ทุกอย่างก็เข้าแท่งไหนเข้าแท่งนี้ครับเข้าแท่งตรงนี้ถามว่าจะออกตอนไหนทีนี้การออกไม่ยากนะครับการออกตรงนี้ไม่ยากเลยการออกเนี่ยก็เข้าตรงนี้เนาะการออกเนี่ยก็ดู1ราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าเส้น slope direction line หรือไม่มันต่ำตั้งแต่นี้ใช่ไหมครับตัวนี้ก็ต่ำตัวนี้ก็ต่ำมันมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับประเด็นถัดมาเส้น slope direction line เนี่ยเปลี่ยนสีหรือยังและเส้น15กับเส้น20เนี่ยตัดกันหรือยังนะครับซึ่งมันตัดกันตรงนี้นะครับตรงนี้ดูนะวิธีการออกตรงนี้นะครับออกแท่งนี้เพราะมันตัดกันหรือ
นะครับจะดูถ้ามันให้เร็วนะครับดูตรงนี้แท่งนี้ดูนะครับหรือตรงนี้ก็ได้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงตัวนี้ยังเปลี่ยนนะ87.9แต่12.69ไม่เปลี่ยนถ้าแท่งนี้นะครับพอมาถึงแท่งนี้เนี่ย87.9 12.69เปลี่ยนทั้งคู่เห็นไหมครับราคาปิดอยู่ต่ำกว่าด้วยพิจารณาออกแท่งนี้เลยนะครับอันนี้คือการเข้าบ่ายต่อมาเป็นการเข้าเซลล์นะครับเป็นการเข้าเซลล์ขออนุญาตนิดหนึ่งเพราะว่ามันหาตรงจุดยากขออนุญาตนะครับพอการเข้าเซลล์นะครับราคาปิดของแท่งเทียนก็เหมือนกันนะครับหลักการเข้าเซลล์1หาดูราคาปิดของแท่งเทียนที่ปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นสโลปไดเรกชันไลน์ทั้ง2เส้นสมมติว่าผมจะเข้าตรงนี้นะครับเวลาพิจารณาเนี่ย1แท่งนี้ปิดต่ำกว่าใช่ไหมครับ2สโลปไดเรกชันไลน์เปลี่ยนสีแล้วก็ต้องตัดกันด้วยนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนยังไม่หมดเพราะฉะนั้นเขาตัดกันตรงนี้เพราะนั้นพิจารณาแท่งนี้เป็นหลักตัดกันแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะครับต่อมาด้านล่างมาดูด้านล่างนะครับด้านล่างไม่มีตัวแรก 87.9 เนี่ยตัวนี้ดูนะครับขออภัยนะครับอาจจะไม่ตรงเนาะดูนะครับใช้เคอร์เซอร์อาจจะไม่ได้ดูแท่งนี้ทั้งเซตอัพนะครับด้านล่างเป็นสีแดงตัวแรก 87.9 โอเคได้เนาะเป็นเซลล์ 12.69 ก็เป็นเซลล์นะครับแล้วก็เนื้อเทียนเนื้อกำลังเนี่ยนะครับอยู่ด้านใต้ของเส้นสโลปเรชั่นไลน์ขออภัยครับเส้น MACD เส้นสีแดงเห็นไหมครับตรงนี้ครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ด้านบนแต่ด้านล่างก็เป็นเหมือนกันเนื้อก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับเพราะนั้นการเข้าเนี่ยเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ออกยังไงออกดูราคาปิดของแท่งเทียนอยู่เหนือเส้นสโลปเรชั่นไลน์แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับเราจะเห็นแท่งนี้เห็นไหมหรือไม่เราสังเกตดูนี้ก็ได้นะครับตรงเนื้อแมกดีสีเทาๆเนี่ยนะครับมันวิ่งสวนเข้ามาด้านในเห็นไหมฮะตรงนี้มันวิ่งสวนเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับนั่นเป็นบอกว่าสัญญาณบอกว่าอาจจะมีการกลับตัวแล้วออกตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้วิธีการออกเนาะอันนี้วิธีการออกทั้งบายทั้งเซลล์เข้าทั้งบายทั้งเซลล์ไปหาจุดทดสอบตัวหนึ่งนะครับตัวไหนนะครับตัวนี้ถ้าเป็นการเข้าเซลล์เนาะตัวนี้มันเปลี่ยนแต่ยังไม่ตัดถ้ามันตัดตรงนี้นะครับก็คือแท่งนี้อาจจะอันตรายนิดหนึ่งดูนะครับมันตัดกันตรงนี้เราจะเห็นแท่งนี้มันตัดกันก็เข้าแท่งนี้นะครับแล้วก็ลากยาวมาตัวนี้เป็นสีน้ำเงินออกได้แล้วนะครับออกได้แล้วทีนี้การเข้าบายตัวนี้ดูนะครับตัวนี้ก็เป็นการเข้าบายนะครับราคาปิดของแท่งเทียนตัดกันแล้วก็แท่งที่พิจารณาก็คือแท่งนี้ก่อนนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ตัดกันแล้วนะครับด้านล่างตัดกันแล้วก็เข้าตรงนี้ stop loss ตรงไหน stop loss ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปออกตรงไหนออกตรงมาเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะที่มันตัดกันเนี่ยวิธีออกมีหลายวิธีเนาะตรงนี้นะครับก็ได้กำไรไปพอสมควรถ้าจะเข้าเซลล์นะครับเข้าแท่งไหนตัดกันแท่งนี้นะครับเข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงไหนออกตรงนี้ก็ได้กำไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าจะพิจารณาออกเนี่ยก็ออกตรงในช่วงที่เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อมันเข้ามาในเส้นMACD Signal Line MACD ถัดมานะอาการเข้าบายตัวนี้เหมือนกันครับตรงนี้ราคาปิดแท่งเทียนเหนือแต่ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าด้านล่างไม่ได้สักตัวเลยนะครับก็มาพิจารณาตรงนี้ตัดกันปิดเหนือโอเคด้านล่างตัดกันหรือยังตัดกันแต่แท่งนี้โอเคตัวนี้ล่ะตัดกันพอดีเป๊ะโอเคเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ออกตรงนี้เวลามันเปลี่ยนสีนะครับมันจะเร็วกว่าด้านล่างยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับเพราะนั้นปิดใต้ตัวนี้ไม่ดีเปลี่ยนสีก็พิจารณาออกได้เลยครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ระบบ Trade Forex ที่63นะครับก็สรุปในเฉลาย2เส้นค่า15กับ20เส้นสีน้ำเงินเส้นสีชมพูนะครับ
แล้วก็ MACD Leader of MACD นะครับตัว Leader MACD เนี่ยพี่น้องชาว Forex ทุกท่านนะครับสำหรับมือใหม่หาโหลดได้เลยนะครับมันจะมีอยู่ใน Google นะครับโหลดว่า Leader of MACD นะครับตัวนี้ Leader of MACD มีอยู่ทั่วไปนะครับมีอยู่ทั่วไปสามารถหาโหลดได้เลยเพราะผมก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละที่มาทดสอบให้ดูเนี่ยนะครับหาโหลดได้ทั่วไปเลยของฟรีนะครับไม่มีรีเพนต์พวกเนี้ยใช้ได้ดีของ MACD นะครับก็อย่าลืมนำไปทดสอบกันดูนะครับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนสำหรับมือเก่าแล้วเขาเก่าแล้วก็คงจะมีระบบเทรดของเขาแหละนะครับยังไงมือใหม่ก็นำไปใช้ดูนะครับอันนี้เป็นโบรกเกอร์ของ XNET นะครับเป็นพอร์ตปกตินะครับพอร์ตเงินดอลลาร์ปกติครับวันนี้ก็ดึกแล้วก็ขอราตรีสวัสดิ์โชคดีมีชัยทุกท่านในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ